แล้วให้ดูบรรยากาศพี่ไม่เสนอหน้าเข้าไปดิผมไม่ใช่คนชอบเสือกฉันเลือกเสนอหน้าไม่ไหนบ้าตอนนี้เขาไม่เรียกเสือกแล้วเขาเรียกเสือกนี่คือตรงที่เราจะไปเรือกัน เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่มีเรือแม่สามีเขาว่าไงวะมึงไปมึงระวังหลานกูเอาเป็นว่าขี้เกียจรอ ก็เลยต้องลงคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็ จะลงอีกทีหนึ่งค่อยไอ้นี่นะ บ๊ายบาย โอเค